ล้องเป็นไงถ่ายรูปดีไหมวิดีโอดีไหมเทียบกับรุ่นก่อนล่ะ AI มันดียังไงเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังในมือกิฟคือ Galaxy S24 Ultra สีไทเทเนียมเกรย์ค่ะสีจริงสวยมากมีความเป็นมุกๆเหลือบๆอีกอย่างคือเครื่องมันเหลี่ยมขึ้นค่ะส่วนตัวกิฟชอบนะเพราะว่าจับถนัดมือขึ้นแล้วก็ดูมินิมอลดีด้วยสเปคกล้องรอบนี้อาจจะดูเหมือนอัปเดตไม่เยอะอันนี้คือสเปครุ่นที่แล้วส่วนอันนี้สเปครุ่นใหม่ที่เห็นชัดที่สุดก็คือเขาเปลี่ยนจากเลนส์เทเลคูณ10เป็นเทเลคูณ5แล้วก็สามารถถ่ายได้50ล้านพิกเซลบางคนอาจจะว่าจากคูณ10เป็นคูณ5แล้วมันดีขึ้นยังไงเรื่องแรกคือเรื่องการซูมค่ะคือถ้าเป็นเครื่องเก่าอ่ะก่อนมันจะมีเลนส์ที่มันฟิกของมันใช่ไหมเวลาเราซูมเข้าซูมออกด้วยนิ้วมันจะมีช่วงก่อนเปลี่ยนเลนส์ที่มันจะไม่ชัดถ้าจะเอาให้ภาพมันชัดมันต้องกดเปลี่ยนเลนส์แบบคูณ1คูณ2คูณ3ไปเลยแต่ว่าเครื่องใหม่มันจะชัดทุกช่วงซูมเข้าซูมออกก็จะยังชัดอยู่ไม่เชื่อทำให้ดูหน่อยทำมาดูเอาใหม่คือถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะซูมภาพให้ชัดสุดๆเราต้องกดตัวเลขตามนี้ค่ะเพราะว่ามันจะตรงกับช่วงของเลนส์พอดีแต่หลายคนอาจจะติดการซูมด้วยนิ้วแบบนี้ปัญหาที่จะเจอก็คือในช่วงระยะครึ่งๆกลางๆก่อนที่มันจะเปลี่ยนเลนส์เนี่ย 3.5 8 9อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ชัดอันนี้อยู่ที่คูณ9ภาพก็จะแตกๆหน่อยแต่พอขยับไปอีกนิดนึงถึงเลนส์เทเลคูณ10เนี่ยภาพมันก็จะกลับมาชัดเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของรุ่นที่แล้ว S24 Ultra ทำให้ข้อจำกัดนี้หายไปค่ะซูมลื่นสมูทมากจะหยุดตรงไหนก็ชัดทุกช่วงที่ทำได้แบบนี้เพราะว่าเลนส์เทเลคูณ5นี่แหละแล้วก็มี AI ที่ฉลาดขึ้นด้วยเดี๋ยวลองถ่ายรูปมาเทียบกันอันนี้ระยะเทเลคูณ3ค่ะจะเห็นว่าโทนสีของ S24 เนี่ยมันจะมีคอนทราสต์มากกว่าแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติกว่าแต่เรื่องโทนสีเนี่ยคิดว่าแล้วแต่คนชอบแล้วก็มันสามารถเอามาแต่งทีหลังได้แต่จุดที่ S24 ชนะเลิศเลยเนี่ยก็คือเรื่องการเก็บรายละเอียดค่ะลองดูรายละเอียดตรงเส้นผมของทุกระยะเลยทั้งคูณ10คูณ5จะเห็นว่า S24 มันเก็บรายละเอียดเส้นผมได้แบบเนี๊ยบกว่าเยอะเลยอันนี้กิฟถ่ายช่วงแสงเย็นมันจะมีบางจังหวะที่ S23 มันจะสีแปลกๆหน่อยในขณะที่ตัวรุ่นใหม่เนี่ยสีมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าอีกเรื่องที่อัปเกรดก็คือโหมดถ่าย50ล้านพิกเซลค่ะเดิมมันจะถ่ายได้แค่เลนส์คูณ1แต่ตอนนี้สามารถถ่ายกับเลนส์เทเลคูณ5ได้แล้วกิฟลองเทส50ล้านเลนส์คูณ1กับตัวรุ่นที่แล้วอันเนี้ยสูสีมากไม่ได้ต่างขนาดนั้นแต่พอเป็นคูณ5เนี่ยอันนี้คนละเรื่องเลยคือในรุ่นที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใส่50ล้านให้ในเลนส์คูณ5หมายความว่าต่อให้เราซูมเข้าไป5เท่าเนี่ยมันก็จะยังเป็นการเอาภาพคูณ1มาขยายเป็นคูณ5แต่พอรุ่นใหม่มันใส่เลนส์เทเลคูณ5มาให้เนี่ยเราก็จะสามารถถ่าย50ล้านที่แท้จริงในเลนส์คูณ5ได้ภาพคือกริบที่สุดลองดูเขาว่าลอนดอนก็ได้ถูกใจคนชอบใช้เลนส์เทเลแบบกิฟมากถ้ากิฟอยากได้ภาพที่คุณภาพดีๆคมๆเนี่ยกิฟก็จะใช้โหมดนี้นี่แหละอย่างอันนี้ถ่าย50ล้านมามันก็ยังเอามาครอปได้โซเลนส์คูณ5ก็คือถ่ายพอร์เทรตสวยมากในบรรดาทุกเลนเนี่ยกิฟใช้เลนส์เทเลบ่อยที่สุดมาแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าเลนส์เทเลมันจะทำให้ฉากหลังถูกดึงเข้ามาใกล้แบบมากขึ้นภาพมันจะออกมาดูเหมือนโปสเตอร์นิดๆแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นด้วยทำได้ฟอนต์อีกนิดฟอนต์แล้วรุ่นที่แล้วถ่ายย้อนแสงเฉียบมากรุ่นนี้เราไหวหรือเปล่าหน้ามานิดนึงหยกชุบมันก็สู้อยู่นะย้อนแสงก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมคือไม่มีแฟลร์แล้วเพราะเขาใช้โคตติ้งเลนส์รุ่นใหม่ด้วยก่อนจะไปลองวิดีโอแล้วก็ลองถ่ายกลางคืนเนี่ยมาลองฟีเจอร์แต่งรูปด้วย AI กันได้ยินมาว่ามันล้ำมากเลือกรูปได้แล้วก็กด Edit ตรงนี้เสร็จแล้วก็เลือกรูปดาว3ดวงตรงนี้เป็น Generative Edit เราสามารถใช้ปากกาวงอะไรก็ได้ที่เราอยากจะลบหรือว่าอยากจะเลื่อนเดี๋ยวลองเลื่อนก่อนคือพอเขามีปากกามาให้มันก็ง่ายขึ้นเนาะจิ้มค้างไว้แล้วก็ลากไปตำแหน่งที่ต้องการค่ะเสร็จแล้วกด Generate รอแป๊บนึงแล้ว AI ก็จะมาเติมช่องว่างส่วนที่หายไปให้อันนี้คือ before อันนี้คือ after โหดอยู่นะเอาไว้ลบคนสิ่งของอะไรเงี้ยได้สบายๆเลยอีกอย่างที่เขาทำได้คือการครอปแล้วก็หมุนรูปค่ะถ้าเกิดว่าหมุนรูปแบบปกติเนี่ยรูปเรามันจะโดนกินขอบถูกไหม AI สามารถช่วยได้ค่ะกดที่รูปดาวเหมือนเดิมแล้วก็หมุนโหลดหมุนเท่าไหร่ก็ได้หมุนเสร็จก็กด Generate AI มันก็จะเติมช่องว่างให้เราอันเนี้ยเนียนมากดูไม่ออกเลยอีกฟีเจอร์ที่ไม่ใหม่ค่ะแต่กิ๊บเพิ่งรู้ก็คือฟังก์ชันไว้ลบเงากด4จุดตรงนี้ Object Eraser Erase Shadowเรียบร้อยใน1คลิกอันนี้ S23 ก็ทำได้นะคะแต่กิ๊บเพิ่งรู้ก็มาแชร์ให้ฟังมาลองถ่ายภาพตอนกลางคืนกันบ้างขอบคุณครับคือรู้สึกว่าตัว S23 ตอนแรกมันอันนี้ก็ noise noise เยอะเลยพอเทียบกันอย่างเงี้ยอันนี้คือปกติเวลา
ถ่ายรูปมือถือแล้วดูไม่ค่อยมี noise มันน่าจะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์เรารู้สึกว่าซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันฉลาดขึ้น อันหนึง noise อีกอันหนึงมาก ฉันจะตอบว่าอะไร มันจะมีเลนส์บางระยะค่ะที่ S14 ดีกว่า S13 แบบชัดเจนมาก พวกแบบเลนส์เทเลคูณ10อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นในภาพเลย แต่ระยะอื่นๆ พวกคูณ3คูณ1คูณ5เนี่ยกิฟว่าสูสี ต้องซูมจริงๆถึงจะเห็นว่าตรงเส้นผมของ S14 ชัดกว่า อันนี้มันดูสีมันจริงแบบที่ตาเห็นก่อน ใช่ใช่แต่เก็บขอดแล้ววันนี้เก็บเนียน เก็บเนียนไปเยอะ มาลองพอร์เทรตกันบ้าง เลนส์วายคูณ1เนี่ยกิฟแทบแยกไม่ออก นอกจากโทนสีมันจะต่างกันนิดหน่อย S14 มันจะมีคอนทราสต์จัดกว่า ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่พอเป็นพอร์เทรตคูณ5เนี่ยเริ่มเห็นชัดและ S14 ดูมีมิติกว่า ที่สำคัญคือผมสวยแล้วก็ตัดขอบเนียนกว่าเยอะ ในขณะที่ S13 หัวละลายไปกับแบ็กกราวด์แหละ อันนี้พอร์เทรตโหมดที่ถ่ายเมื่อกลางวัน อันนี้เครื่องใหม่ อันนี้เครื่องเก่า ดูตรงขนตาเนี่ยมันเก็บแบบเครื่องเก่าคือที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าอันใหม่เก่งกว่า โอเคดูแบบในจอเมื่อกี้อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวรูปจะขึ้นมาทางนี้ ตอนอ่านสเปคผ่านๆเนี่ยตอนแรกกิฟคิดว่ามันจะอัปเกรดไม่เยอะแต่พอมาใช้จริงๆมันเยอะอยู่นะ A14 มีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นพิกเซลก็เลยใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 60% ทำให้รับแสงได้มากขึ้นการสั่นก็ดีขึ้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยกลายเป็นภาพกลางคืนที่ noise น้อยลงและภาพที่ได้คือคุณภาพดีมากอันนี้ประทับใจมากคือถ้าไม่ซูมไม่ตั้งใจจับผิดเนี่ยแทบแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนภาพจากกล้องอันไหนภาพจากมือถืออันนี้ที่จริงมืดมากค่ะแล้วดูว่ากล้องมันทำได้ขนาดเนี้ยโดยไม่ต้องใช้ขาตั้งเลยนี่คือสมาร์ทโฟนบ้าไปแล้วมาดูงานวิดีโอกันบ้างกิฟไม่มีโอกาสได้ลองครบทุกฟีเจอร์ทุกสถานการณ์นะคะแต่สมมุติว่ากิฟจะถ่ายคลิป YouTube ตัวเองที่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเริ่มต้นลองแบบเบสิกก่อน 4K 30 เฟรมเรทโหมดออโต้อันนี้ก็อยู่ในระดับใช้งานได้แต่กิฟยังเฉยๆแต่ที่ว้าวคือโหมด Pro Video ค่ะอันนี้คือเซตติ้งที่กิฟใช้สามารถทำตามได้เลยจะได้คุณภาพสูงสุดตั้ง ISO ที่100 Shutter Speed ที่ 1/60 แล้วก็ถ่ายที่ 8K 30 เฟรมเรทและนี่คือคลิปที่ได้โปรมากแต่ถ้าใครถ่ายกลางแจ้งอาจจะต้องหาอุปกรณ์ติด ND Filter มาใส่เพิ่มนะคะพอเป็น 8K มันคือกริบขั้นสุดซูมแล้วก็ยังชัดอยู่กิฟลองเอามาย้อมสีเกรดสีบางๆมันก็ยังไหวนะคุณภาพได้ขนาดเนี้ยกิฟสบายใจแล้ววันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรอได้เครื่องจริงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า